ทุกคนครับสมมุติว่าตอนนี้เรากำลังดูปฏิทินปีปัจจุบันอยู่แต่ถ้าผมบอกว่าจริงๆแล้วตัวเลขปีคศที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันผิดมาตลอดแหละครับเดียวนะคะผิดแบบไหนอ่ะผิดวันผิดเดือนหรือว่าลืมคำนวณปีอาทิตย์กับสุรทินไม่ใช่แค่นั้นครับมันผิดเป็นปีเลยครับนักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีทั่วโลกเขาเห็นตรงกันเลยว่าการนับปีคริสตศักราชหรือคศของเราเนี่ยคลาดเคลื่อนไปถึง4-6 ปีเลยนะครับ ฮะนี่แปลว่าจริงๆแล้วตอนนี้เราอาจจะแก่กว่าที่เราคิดไปอีก4-6ปีเลยเหรอเรื่องอายุเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนครับแต่ตัวเลขปีบนปฏิทินสากลของโลกเนี่ยสิที่น่าตกใจแล้วรู้ไหมครับว่าความผิดพลาดนี้เกิดจากการคำนวณของนักบวชแค่คนเดียวในช่วงศตวรรษที่6แล้วกว่าชาวโลกจะรู้ตัวว่าแกคิดเลขผิดทุกอย่างมันก็ยังรากลึกจนแก้ไม่ได้แล้วครับ โหเรื่องนี้น่าสนใจมากเลยค่ะสรุปแล้วจุดเริ่มต้นของคศ1มันมาจากไหนทำไมถึงคำนวณพลาดได้ต้องหลายปีแล้วนักวิชาการรู้ได้ยังไงคะว่ามันผิดยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไขปริศนาความรู้รอบตัวนะคะ เพราะที่นี่คือ zero to know ก่อนอื่นเลยนะคะเราต้องปูพื้นฐานให้คุณผู้ชมก่อนค่ะว่าคำว่าคศย่อมาจากคริสตศักราชหรือภาษาละตินคือ Anno Domini หรือ AD ซึ่งแปลว่าในปีแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าพูดง่ายๆก็คือการเริ่มนับปีที่1จากปีที่พระเยซูประสูตินั่นเองค่ะใช่ครับซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่างั้นระบบนี้ก็คงเริ่มใช้มาตั้งแต่ตอนที่พระเยซูเกิดเลยสิเปล่าเลยครับระบบนี้เพิ่งถูกคิดค้นขึ้นมาตอนคศ525นู่นเลยคือหลังจากพระเยซูประสูติไปแล้วกว่า500ปีครับ โอ้โหผ่านไป500ปีเพิ่งจะมาตั้งระบบเลยเหรอคะแล้วใครเป็นคนคิดค้นคะ ต้องเล่าแบบนี้ครับในยุคนั้นเนี่ยคริสตจักรเขามีปัญหาปวดหัวอยู่อย่างหนึ่งคือการคำนวณวันอีสเตอร์ซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนาตอนนั้นเขาใช้ปฏิทินที่อ้างอิงตามปีครองราชย์ของจักรพรรดิโรมันชื่อว่าไดโอคริเชียนครับแต่ปัญหาคือจักรพรรดิองค์นี้ดันมีประวัติสั่งเข็นฆ่าชาวคริสต์อย่างโหดเหี้ยมมากครับ อ้าวแบบนี้ชาวคริสต์ก็คงไม่อยากใช้วันเวลาที่ผูกกับชื่อคนที่รังแกพวกเขาแน่ๆค่ะถูกต้องเลยครับ พระสันตะปาปาในยุคนั้นก็เลยมอบหมายให้พระภิกษุชาวซิเทียนคนหนึ่งชื่อว่าไดโอนิซิอุสเอ็กซิคูอุสหรือที่รู้จักกันในชื่อเดนิสที่ต่ำต้อยให้ไปหาวิธีคำนวณปฏิทินมาใหม่ โดยแกมีเป้าหมายหลักคือล้างบางชื่อจักรพรรดิใจร้ายคนนั้นออกจากระบบปฏิทินซะไดโอนิซิอุสก็เลยเสนอไอเดียว่างั้นเรามารีเซ็ตปฏิทินใหม่โดยเริ่มนับปีที่1จากปีที่พระเยซูคริสต์ประสูติดีไหม ไอเดียดีมากเลยค่ะเข้ากับบริบททางศาสนาสุดๆเลยแล้วปัญหาคืออะไรล่ะคะปัญหาคือไดโอนิซิอุสไม่เคยทิ้งบันทึกหรือสมการไว้เลยครับว่าตัวเองไปเอาข้อมูลมาจากไหนแล้วคำนวณยังไงถึงได้จุดเริ่มต้นเป็นปีคศ1แบบนั้นแกแค่ประกาศออกมาเลยว่านี่แหละปีคศ1แล้วคนยุคนั้นก็เชื่อตามกันมาครับ เดียวแบบนี้ก็ได้เหรอคะแล้วนักวิชาการยุคหลังมารู้ได้ยังไงคะว่าไดโอนิซิอุสคำนวณพลาดตรงนี้สนุกมากๆเลยครับ คือเมื่อเวลาผ่านไปวิทยาการเราก้าวหน้าขึ้นทั้งโบราณคดีประวัติศาสตร์และดาราศาสตร์มันมีจุดจับโป๊ะอยู่3ประเด็นหลักๆที่โผล่มาในเอกสารงานวิจัยครับ ขอมาทีละประเด็นเลยนะคะโป๊ะที่1ครับการสวรรคตของกษัตริย์เฮโรดมหาราช King Herod the Great ตามบันทึกในพระคัมภีร์ไบเบิลพระกิตติคุณมัทธิวระบุชัดเจนเลยว่าพระเยซูประสูติในยุคที่กษัตริย์เฮโรดมันมีชีวิตอยู่และกษัตริย์องค์นี้แหละครับที่สั่งประหารเด็กทารกในเมืองเบธเลเฮมเพราะกลัวพระเยซูมาแย่งบัลลังก์ครับ อ้าวคุ้นๆค่ะเรื่องราวในคืนคริสต์มาสเลยนะคะ ใช่ครับแต่ประเด็นคือบันทึกประวัติศาสตร์ของโรมันโบราณโดยนักประวัติศาสตร์ชื่อโยเซฟุสระบุว่ากษัตริย์เฮโรดสวรรคตไม่นานหลังจากเกิดจันทรุปราคาซึ่งนักดาราศาสตร์ยุคปัจจุบันเขาคำนวณย้อนกลับไปแล้วพบว่าจันทรุปราคาครั้งนั้นมันเกิดขึ้นในปีที่ 4 ก่อนคริสตกาล4 BC เลยครับ เดี๋ยวนะคะ ถ้ายึดตามไบเบิลพระเยซูต้องเกิดก่อนที่กษัตริย์เฮโรดจะตาย แต่เฮโรดตายตอน4ปีก่อนคศ1แปลว่าพระเยซูก็ต้องเกิดก่อนปีคศ1นะสิคะ บิงโกครับนี่แหละครับความย้อนแย้งที่ตลกที่สุดของประวัติศาสตร์กลายเป็นว่าพระเยซูคริสต์ประสูติในยุคก่อนคริสตกาล BC ซะงั้นเลยครับฟังดูย้อนแย้งไหมครับ จริงด้วยค่ะ เป็นการตั้งชื่อยุคสมัยที่ย้อนแย้งในตัวเองสุดๆเลย แล้วโปะที่2ล่ะคะ โป๊ะที่2ครับปรากฏการณ์ดาวแห่งเบธเลเฮมในคัมภีร์บอกว่ามีดาวแปลกปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าเพื่อนำทางนักปราชญ์ไปหาพระเยซู
นักดาราศาสตร์ยุคนี้เขาก็ไปกางแผนที่ดาวสืบสวนกันเลยครับว่าช่วงนั้นมีปรากฏการณ์อะไรบ้าง อารมณ์เหมือนสืบสวนคดีจากภาพถ่ายดาวเทียมเลยนะคะ แล้วเจออะไรไหมคะ เจอครับ พวกเขาไม่เจอดาวหางหรืออะไรแปลกๆในปีคศ1เลย แต่กลับไปเจอปรากฏการณ์ดาวเคราะห์ชุมนุมหรือ planetary conjunction ที่ดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เคลื่อนมาใกล้กันมากจนส่องสว่างเจิดจ้า ซึ่งปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วง 7-2 ก่อนคริสตกาล4 BC ครับ แถมบางทฤษฎียังบอกว่าอาจจะเป็นปรากฏการณ์ซูเปอร์โนวาในช่วง 5 BC ด้วยนะครับ ทุกหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชี้เป้าไปที่ช่วงเวลา 4-7 ปีก่อนปีคศ1หมดเลยนะเนี่ยค่ะ ยังไม่หมดครับ มีเปาะที่ 3 อีก การสำรวจสัมมโนประชากรของควีรินีอุสในคัมภีร์ไบเบิลลูกาบอกว่าโยเซฟและมารีพ่อแม่ของพระเยซูต้องเดินทางไปเมืองเบธเลเฮมเพื่อจดทะเบียนสัมมโนประชากรซึ่งเป็นช่วงที่ควีรินีอุสเป็นผู้ว่าการซีเรียครับ แล้วบันทึกประวัติศาสตร์โรมันว่ายังไงคะรอบนี้ ในเอกสารบอกว่าควีรินีอุสเข้ามารับตำแหน่งและสั่งทำสัมมโนประชากรจริงๆ แต่เป็นตอนปีคศ6นู่นเลยครับ อ้าว กระโดดไปข้างหน้าซะงั้นเลยค่ะ สรุปว่ามันไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ อันหนึงบอกก่อน 4 ปี อันหนึงบอกหลัง 6 ปี ใช่ครับ นักวิชาการถกเถียงกันหัวแตกเลยครับ แต่ข้อสรุปที่เสียงส่วนใหญ่ยอมรับในปัจจุบันก็คือไดโอนิซิอุสน่าจะคำนวณตกหล่นไปจริงๆครับ อาจจะเป็นเพราะระบบตัวเลขโรมันสมัยนั้นมันไม่มีเลข0หรือปี0 year zero ครับพอคำนวณข้ามยุคมันก็เลยเหลื่อมกันครับ และอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ ข้อมูลของจักรพรรดิโรมันบางองค์ช่วงนั้นมีความสับสนเรื่องปีครองราชย์ร่วมกันด้วยครับ ฟังแล้วก็สงสารคุณไดโอนิซิอุสนะคะ เครื่องคิดแรกก็ไม่มี แถมคนยุคแกก็คงไม่คิดว่าปฏิทินที่ทำขึ้นมาแค่เพื่อคำนวณวันอีสเตอร์ จะกลายมาเป็นปฏิทินสากลที่ชาวโลกทั้งใบเอามาใช้งานกันจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ถูกต้องเลยครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า ในเมื่อเรารู้แล้วว่าปฏิทินมันผิดไป 4-6 ปีทำไมโลกเราถึงไม่ประกาศเปลี่ยนปีคศให้มันถูกต้องซะเลยล่ะ โห ถ้าเปลี่ยนตอนนี้น่าจะเรื่องใหญ่มหาศาลเลยนะคะ ใหญ่มากครับ ลองจินตนาการดูว่าถ้าพรุ่งนี้ UN ประกาศว่า ทุกคนครับเราขอบวกปีเพิ่มไปอีก 5 ปีนะ ระบบคอมพิวเตอร์ทั่วโลก ฐานข้อมูลธนาคาร สัญญาทางกฎหมาย สูติบัตร วันหมดอายุสินค้า ทุกอย่างร้วนหมดแน่นอนครับ มันคงเป็นวิกฤต Year 2000 เวอร์ชันอัปเกรดความพินาศแน่ ๆ เลยครับ จริงด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นทางออกที่โลกเราเลือกใช้ก็คือการปล่อยเบลอ ยอมรับตัวเลขนี้แหละ แต่เปลี่ยนวิธีการเรียกแทนใช่ไหมคะ ใช่ครับ ในแวดวงวิชาการปัจจุบันเขาพยายามเลี่ยงปัญหาทางศาสนา และความคลาดเคลื่อนนี้ ด้วยการเปลี่ยนไปใช้คำว่า CE หรือ Common Era สากลศักราชแทน AD และใช้ BCE หรือ Before Common Era ก่อนสากลศักราชแทน BC ครับ ตัวเลขทุกอย่างยังเหมือนเดิมเป๊ะเลย แค่เปลี่ยนตัวย่อให้ดูเป็นกลางขึ้นเท่านั้นเอง ระบบนี้ถูกรับรองโดยมาตรฐาน ISO 8601 ด้วยครับ เพื่อให้มันทำหน้าที่เป็นแค่ระบบพิกัดสากลสำหรับเวลาเท่านั้น ไม่ต้องไปยึดติดกับความถูกต้องทางเทววิทยาอีกต่อไป สรุปก็คือ ปฏิทินที่เราใช้ดูวันดูเดือนกันอยู่ทุกวันนี้ เป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ ที่เต็มไปด้วยร่องรอยความผิดพลาดของมนุษย์ค่ะ แต่ความผิดพลาดนี้แหละ ที่ช่วยจัดระเบียบให้คนทั้งโลกสามารถสื่อสารเรื่องเวลากันได้เข้าใจตรงกัน เป็นความไม่สมบูรณ์แบบที่เวิร์กสุดๆไปเลยค่ะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระ เปิดมุมมองแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิป